สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับวันนี้เพื่อนผู้ร่วมทางจิตเวชมาในภาคที่5นะครับภาคที่5นี้หัวเรื่องคือสู่ชีวิตใหม่นะครับวันนี้เราจะอยู่ในตอนที่1คือผู้ดูแลที่รักนะครับตอนนี้จะขอได้ให้ความสำคัญแล้วก็กล่าวถึงผู้ดูแลซึ่งเป็นทั้งผู้ที่ให้ความรักความเอาใจใส่การเสียสละกับผู้ฟื้นคืนนะครับแล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งอดทนอย่างสูงในการประคับประคองสนับสนุนให้ผู้ฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้นก้าวข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆนะครับไปสู่เป้าหมายที่ต้องการไปสู่สุขภาวะที่ดีนะครับประเด็นที่1คือหลายๆครั้งผู้ดูแลก็หมดแรงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในการดูแลผู้ฟื้นคืนทางจิตเวชนั้นบางสภาวะอาการนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายในการรับมือแล้วก็ความหนักหน่วงเหล่านั้นประกอบกับความเหนื่อยล้าที่จะต้องดูแลในระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยก็สามารถทำให้ผู้ดูแลเนี่ยหมดแรงหรือหมดไฟไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะมีคำแนะนำง่ายๆว่าการที่ผู้ดูแลจะให้การสนับสนุนผู้ฟื้นฟูหรือผู้ฟื้นคืนสุขภาวะนั้นเปรียบเสมือนเราซึ่งถือโคมไฟส่องสว่างอยู่นะครับแล้วก็อยากจะฉายเส้นทางให้กับผู้ฟื้นคืนได้ก้าวตามมาแต่ที่สำคัญคือโคมไฟของเราต้องสว่างสดใสก่อนนะครับถ้าโคมไฟนั้นค่อยๆริบหรี่ลงริบหรี่ลงริบหรี่ลงก่อนที่เราจะไปส่องให้คนอื่นเราต้องเติมโคมไฟของเราให้สว่างสดใสก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในตอนต่อๆไปเราจะได้พูดกันถึงวิธีการที่เราจะสนับสนุนให้ผู้ดูแลนั้นมีความสดชื่นเข้มแข็งนะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยก็เรียนได้เลยว่าผู้ฟื้นคืนก็สามารถมีส่วนที่จะสนับสนุนให้กับผู้ดูแลได้เข้มแข็งได้นะครับสิ่งไหนที่เราช่วยกันทำให้การฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้นก้าวหน้าคืบหน้าไปได้เราก็ใช้ความพยายามของเราส่วนหนึ่งเท่าที่เราจะทำได้ร่วมมือกับผู้ดูแลนะครับถ้าจับมือร่วมกันอย่างนี้แล้วโอกาสไปสู่ความสำเร็จมันก็จะมีผลคืบหน้ามีความชื่นใจให้เราอย่างต่อเนื่องไปทุกๆวันเรื่อยไปนะครับในส่วนของผู้ดูแลนะครับในเรื่องที่2คือความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับบางทีมันเป็นการดูแลผู้ฟื้นคืนโดยองค์รวมอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยอันดับแรกก็คือยอมรับว่าตัวเองเจ็บป่วยทางด้านจิตใจนะครับซึ่งได้กล่าวถึงวิธีการสื่อสารระหว่างผู้ดูแลกับผู้ฟื้นคืนไว้แล้วในภาคของการสื่อสารนะครับกลับไปทบทวนดูได้ข้อที่1คือยอมรับข้อที่2ก็มีการใช้ยาทางด้านจิตเวชซึ่งผ่านการวินิจฉัยโดยจิตแพทย์นะครับเป็นผู้วินิจฉัยแล้วก็จัดยาให้เราได้รับประทานนะครับนอกจากนั้นมันยังมีองค์ประกอบการฟื้นคืนสู่สุขภาพอีกต่อไปก็คือว่าในบางรายบางกรณีก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำในเรื่องของจิตบำบัดนะครับข้อที่4ถัดไปก็ยังมีเรื่องของการทำกิจกรรมบำบัดนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตเสริมในรายละเอียดอีกว่าในเรื่องของจิตอาสาคือเมื่อดีแล้วข้อที่5เรามีส่วนสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันก็จะเสริมพลังเพราะสิ่งที่เราแบ่งปันไปเนี่ยมันจะกลับมาสะท้อนมาที่ตัวเราเนี่ยอย่างคาดไม่ถึงเลยทำให้เราเกิดความมั่นใจเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็เกิดความเคารพตัวเองยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีเรื่องที่ทิ้งไม่ได้เลยคือเรื่องของการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับเมื่อเหงื่อออกแล้วจะช่วยให้เอนโดรฟินแล้วก็ระบบสารเคมีในสมองนั้นปรับสมดุลมากยิ่งขึ้นแล้วยังกระทบส่งไปที่ข้อที่7อีกก็คือทำให้การนอนหลับนั้นทำได้ง่ายไม่ต้องฝืนนะครับออกกำลังกาย30นาทีถึง1ชั่วโมงสม่ำเสมอทุกวันตามกำลังของแต่ละคนบวกลบจากนี้นะครับจะทำให้เข้านอนได้ง่ายแล้วหลับลึกหลับยาวนะครับผมเข้านอนปิดไฟสนิทเนี่ยตั้งแต่3 ทุ่มแล้วก็ตื่นประมาณตี 5มันก็จะทำได้ง่ายนะครับแล้วข้อที่8ที่ยังทิ้งไม่ได้เลยคือสร้างร่องความเคยชินใหม่ในการมองโลกมองสิ่งต่างๆนะครับ
ซึ่งทั้ง8ขั้นตอนเนี่ยมีผู้ดูแลเป็นผู้ให้การสนับสนุนประคับประคองส่งเสริมอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าองค์ประกอบเนี่ยมันมีหลายๆส่วนนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งบางกรณีที่การฟื้นคืนมันยังได้ไม่เต็มที่เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ดูแลและผู้ฟื้นคืนว่าเราไม่ตำหนิโทษกันนะครับแต่เราค่อยๆมาช่วยหาจุดไหนนะที่มันยังเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปที่เราจะมาช่วยเติมเต็มกันนะครับแล้วในฐานะผู้ดูแลนะครับมันก็ยังมีในเรื่องของความรักความเข้าใจความอดทนนะครับแล้วก็การให้อภัยทั้งระหว่างผู้ดูแลต่อผู้ฟื้นคืนและผู้ฟื้นคืนต่อผู้ดูแลเช่นเดียวกันถ้าเราใช้ความรักความปรารถนาดีความห่วงหาอาทรนำหน้าเนี่ยมันจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นมีแรงหนุนส่งนะครับแล้วก็ในข้อถัดไปนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยการฟื้นคืนมันไม่ได้ง่ายและไม่ได้รวดเร็วบางครอบครัวเนี่ยมันเป็นวงจรคือดีขึ้นนิดหน่อยแล้วก็วนกลับไปถูกสิ่งกระตุ้นแล้วก็กลับมาป่วยซ้ำเพราะฉะนั้นเพื่อผู้ดูแลไปนานๆแล้วมันไม่พ้นจากวงจรนี้สักทีมันเป็นการเรื้อรังของอาการของโรคเนี่ยผู้ดูแลเองบางทีก็ถดถอยไปเช่นเดียวกันก็ได้มีโอกาสพบผู้ดูแลบางท่านที่ดูแลการฟื้นคืนอยู่มาเป็นเวลานานแล้วยังไม่ได้รับผลที่ดีเนี่ยผู้ดูแลเกิดมีอาการซึมเศร้าตามไปด้วยจะต้องพบจิตแพทย์เพื่อรับยาดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญที่จะต้องดูแลตัวเองนั้นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับและในตอนต่อๆไปเราจะค่อยๆพูดถึงในเชิงลึกว่าเราจะดูแลกันอย่างไรทั้งตัวผู้ดูแลเองและก็ผู้ฟื้นคืนนะครับขอเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกันนะครับอย่างมีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะสวัสดีครับ